ฮ้ยไปอมอย่าไปกินน้ำนั่นนะความลึกนะครับตรงนั้นน่ะโอ้ยคุณว่ายน้ำไว้โอ้โหเฮ้ยน้ำเข้าหูแม่เลยน้ำเข้าหูแม่เลยอ่ะเดี๋ยวเอาน้ำออกก่อนทำเต้นเลยทำเต้นเลยทำเต้นเลยเต้นนี่เต้นแบบที่โรงเรียนอ่ะจะกินปลากันนะคะ